ปัจจุบันมีสภาพต่างจากเมื่อ100 กว่าปีอย่างชัดเจนด้วยกระแสการไหลของลำน้ำปิ่งทำให้ตลิ่งสูงที่ปรากฏในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์นั้นพังถล่มลงมาหลายคราวจนมีสภาพเป็นหาดทรายอันกว้างใหญ่ดังเช่นทุกวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 ขบวนเรือประพาสต้นได้เดินทางออกจากวังนางร้างในเวลาเช้าและไปถึงบ้านโคนในเวลาเย็นวันนี้ตั้งแต่พระพาวังนางร้างมาฝั่งตะวันตกมีบ้านเรือนมากแต่ฝั่งตะวันออกเป็นป่าจนถึงบ้านโคนซึ่งเดากันว่าจะเป็นเมืองเทพนครแต่ไม่มีหลักฐานอันใดบ้านเรือนดีมีวัดใหญ่เสาหงส์มากเกินปกติบ้านโคนหรือเมืองเทพนครในพระราชนิพนธ์นั้นเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณในสมัยสุโขทัยที่มีชื่อว่าเมืองคนทีที่นี่มีวัดใหญ่ประจำชุมชนบ้านโคนคือวัดปราสาทวัดโบราณซึ่งสร้างขึ้นเมื่อสมัยสุโขทัยแต่ร่องรอยของเสาหงส์ที่พระองค์ทรงบันทึกไว้ว่ามีมากกว่าปกตินั้นปัจจุบันเหลือเสาหงส์ที่เห็นเป็นของเก่าอยู่เพียงแค่4 ต้นเท่านั้นซึ่งเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของวัดปราสาทนอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ยังเก็บรักษาพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยมีอายุถึง700 ปีไว้อีกด้วยในเย็นวันนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงประทับแรมที่บ้านท่าขี้เหล็กจากนั้นในรุ่งเช้าของวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาถึงวัดวังพระธาตุริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิ่งที่วังพระธาตุนี้เป็นชื่อของชาวเรือตั้งวังไม่ได้แปลว่าบ้านแปลว่าห้วงน้ำพระธาตุนั้นคือพระธาตุซึ่งตั้งอยู่ตรงวังนั้นจอดเรือที่พักร้อนเหนือวังพระธาตุนิดหนึ่งพระธาตุนี้มีแท่นซ้อน3 ชั้นแล้วถึงชั้นคูหาบนเป็นรูปกลมซึ่งกรมหลวงนฤทธิ์เรียกว่าธนานถัดขึ้นไปจนถึงบัลลังก์ปล้องฉนัย7 ปล้องปรีแล้วปักฉัตรไม่ผิดกันกับพระเจดีย์เมืองฝางที่เห็นซึ่งแก้เป็นพระเจดีย์มอญเสียวัดวังพระธาตุเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินซึ่งเป็นองค์เดียวกับที่ปรากฏในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในคราวเสด็จประพาสต้นนอกจากเจดีย์ประจำวัดแล้ววิหารเล็กวัดวังพระธาตุเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบันทึกภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในครั้งนั้นแต่ในปัจจุบันพระพุทธรูปในวิหารเล็กนี้เหลือพระประธานเพียง1 องค์และรูปปั้นเท้าแสนปมตามตำนานผู้สร้างเมืองเทพนครที่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำการเสด็จประพาสวัดวังพระธาตุในวันนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงสำรวจเมืองโบราณไตรตรึงซึ่งปรากฏซากเมืองร้างอยู่กลางป่าตรงข้ามวัดวังพระธาตุทรงเล่าเรื่องราวของเมืองโบราณแห่งนี้พร้อมกับบันทึกภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เมืองไตรตรึงไว้หลายภาพด้วยกัน
ตามลำน้ำข้างเหนือทาง26 เส้นถึงคูด้านใต้ของเมืองไตรตรึงคูนั้นใหญ่กว้างราว15 วาลึกลงเสมอพื้นหาดแต่น้ำแห้งยื่นเข้าไปจนถึงเชิงเทินหลังเมืองไปมีถนนข้ามเข้าเมืองอยู่กลางย่านด้านใต้แต่ด้านเหนือไม่มีถนนมีแต่ลำคูมาบรรจบด้านใต้กำหนดเชิงเทินยาวตามลำแม่น้ำ40 เส้นยื่นเข้าไปทางตะวันตกตะวันออก77 เส้นเห็นเป็นเมืองใหญ่โตอยู่พื้นแผ่นดินเป็นแลนไปทั่วทั้งนั้นในท้องคูก็เป็นแลนเข้าไปในเมืองหน่อยหนึ่งก็พบโคกเห็นจะเป็นวิหารเจดีย์หักพังตั้งอยู่เบื้องหลังถัดเข้าไปอีกหน่อยเรียกว่าเจดีย์7 ยอดจะเป็นด้วยผู้ที่มาตรวจตราค้นพบสามารถจะถางเข้าไปได้แค่7 ยอดกลุ่มโบราณสถานที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทอดพระเนตรนั้นมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นที่ตั้งของเมืองไตรตรึงเมืองโบราณที่ปรากฏในตำนานสิงหนวัตรกล่าวไว้ว่าพระเจ้าชัยสิริเชียงแสนอพยพผู้คนมาจากเชียงรายและสร้างเมืองไตรตรึงเมื่อพุทธศักราช 1542 นี่คือเมืองบริเวณที่เป็นเมืองไตรตรึงในปัจจุบันซึ่งยังเหลือร่องรอยของโบราณสถานตั้งอยู่กลางเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านดังเช่นหมู่พระเจดีย์7 ยอดซึ่งในวันนี้ปรากฏให้เห็นพระธาตุเพียงแค่1 องค์ส่วนเจดีย์บริวารหรือเพียงแค่ฐานเจดีย์ที่ปรักหักพังไปตามกาลเวลาและซากเจดีย์อีก1 องค์ที่ส่วนยอดปรักหักพังลงมาถึงเรือนธาตุตั้งอยู่ท่ามกลางความรกเรื้อของดงไม้กลางไร่อีกเช่นเดียวกันส่วนเจดีย์อีกองค์หนึ่งที่ปรากฏในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไม่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันเรื่องราวของเมืองไตรตรึงที่ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นนับเป็นบทบันทึกอันล้ำค่าที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถด้านโบราณคดีที่ได้รับการสืบทอดจากสมเด็จพระบรมราชชนกของพระองค์ทั้งยังช่วยวางพื้นฐานการศึกษา